วันนี้ครับลงรอบอีกแล้วครับมาตักทรายที่เกาะม้านะครับตามเช้าของเกาะพังงานนะครับเห็นตรงหน้านู้นไม่หานนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปวางรอบกันนะครับไปครับไปวางรอบกันนี่ครับรอบครับเลยไปวางรอบนะครับนี่ครับรอบแบบบาดจานเท้าของเกาะม้านะครับเอาแม่หาดตอนที่กำลังขึ้นแล้วครับวางรอบเสร็จแล้วนะครับวันนี้วันที่9นะครับ9 มกราคม 2565นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคู่กันนะครับวันพรุ่งนี้นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าก็บางอันนะครับเรื่องอุปสรรคบรรยากาศตอนเช้าก็บางอันนะครับคู่รอบกันครับพอแล้วไอ้น้องน้ำไม่มึกผมอ๋อแล้วเดี๋ยวต่อครับ
วกขี้ดำไปเลยนี่เขาคุยกันแล้วโดนหน้าเต้นะโอเคเขาเก็ตเขาคุยกันแล้วเลยเอาจัง3 ตัวครับโอ้ครับเยอะๆเลยครับ